สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ V Tattoo You นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงเงานะครับฉบับของตัวผมเองเนี่ยที่ผมใช้นะครับในงานเรียลลิสติกนะครับหรือว่างานเหมือนจริงหรือการถมดำต่างๆนะครับโดยเทคนิคแรกนะครับที่ผมจะมาพูดก็คือการทำเงาเหมือนจริงเนาะเทคนิคนี้จริงๆไม่ยากนะครับอันนี้ผมจะวาดให้ดูนะครับเพื่อให้เข้าใจนะครับการระบบการทำงานของเทคนิคนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะให้ดูนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญของเทคนิคนี้นะครับอันนี้สมมุติว่าเป็นหนังกำพร้านะครับข้างบนเนี่ย 0.2 ถึง 0.5 นะครับหนังกำพร้าอันนี้เป็นหนังแท้เนาะลักษณะของเทคนิคนี้นะครับเวลาที่เข็มลงไปในผิวหนังเนี่ยจะเป็นลักษณะของลูกตุ่มนะครับเนี่ยผมเรียกลักษณะนี้เป็นลูกตุ่มเนาะหรือจะเรียกตัว C ก็ได้นะครับนะครับเราจะไม่กดลงตั้งแต่การลงเข็มนะครับหมายถึงว่าสมมติว่าเข็มลงไปเนี่ยเราจะไม่กดลงไปให้ลึกที่สุดนะครับไม่ใช่นะครับเราจะค่อยๆลงอย่างเงี้ยครับความลึกมันจะอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่คุณจะต้องจำนะครับก่อนที่คุณจะนำเทคนิคไปใช้เนาะโดยความลึกสุดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับดอทที่ได้เนี่ยจะเข้มนะครับตรงกลางแล้วก็จางไปเรื่อยๆนะครับเทคนิคนี้เหมาะกับการลงเงานะครับเหมือนจริงหรือการไล่เงานะครับนำไปใช้การไล่เงางานประเภทแบบคนเหมือนหรือว่าเงาที่ต้องการความเหมือนจริงงานที่มันมีความสมูทนะครับสามารถนำไปใช้ได้ดีนะครับใช้ได้ตั้งแต่ไฟกลางนะครับถึงไฟสูงเนาะเทคนิคนี้เพราะว่ามันเป็นการปัดลักษณะของคล้ายๆกับการวิปนะครับโดยการปัดเนี่ยผมจะลองทำมือให้ดูเนาะสมมุติว่านี่เป็นหนังเทียมแล้วกันเนาะปัดนะครับแล้วแต่เรานะครับจะปัดทิศทางไหนเนาะสมมติว่าผมปัดทิศทางนี้นะครับนี่ครับลักษณะการปัดนะครับเราจะปัดเป็นแบบนี้นะครับซึ่งการปัดแบบเนี้ยถ้าไปใช้ทำงานนะครับสิ่งที่ถ้าสมมติคุณไปสักหนังเทียมเนี่ยมันอาจจะมีรอยเป็นรอยนะครับทิศทางของเข็มเวลาเราปัดขึ้นนะครับหรือปัดลงเนี่ยมันจะเห็นชัดนะครับวิธีการที่เราจะปิดรอยเข็มเนาะง่ายๆนะครับคุณบิดนะครับปิดทิศทางนิดนึงนะครับแล้วคุณก็สานนะครับผมเรียกเทคนิคนี้นะครับก็คือการสานเส้นเนาะเนี่ยการสานแบบนี้จะทำให้งานคุณเต็มไวขึ้นนะครับถ้าสมมติว่างานคุณเป็นรูปทรงวงกลมเนาะคุณก็ปัดไปก่อนนะครับปัดตรงไหนที่มันเป็นเงานะครับแล้วคุณก็สานนะครับอันนี้ผมพยายามทำให้คุณเห็นภาพนะครับการทำงานที่มันชัดเจนเนาะการสานแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเข้มนะครับตรงไหนที่มันสานเนี่ยเทคนิคเนี้ยสามารถไปใช้แบบนี้ก็ได้นะครับอย่างการสมมติรูปทรงอย่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเงานะครับแล้วตรงนี้จะเป็นแสงเนาะสมมุตินะครับคุณก็ไล่จากเงานะครับผมแนะนำทำจากเงานะครับขึ้นไปเนาะผมก็ปัดอย่างนี้เลยครับแล้วคุณก็สานนะครับนี่ครับง่ายๆครับเทคนิคนี้ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่าเวลาไปทำหนังเทียมเนี่ยการถมดำนะครับถ้าคุณต้องการให้มันดำสนิทเนี่ยดำสนิทแบบเนี้ยเทคนิคนี้จะยากหน่อยนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่ามันยากครับสำหรับการถมดำเนาะถ้าเป็นการถมดำเฉพาะเนี่ยที่อยากให้มันดำไปเลยเนี่ยดำแบบว่าไม่มีช่องว่างเป็นสีขาวข้างในเนี่ยมันจะใช้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับเป็นเทคนิคถมดำเนาะซึ่งเป็นเทคนิคที่2นะครับที่ผมจะบอกเนาะแต่ว่าเทคนิคนี้นะครับมันสามารถทำดำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันช้านะครับแล้วก็มันอาจจะดำไม่สุดนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาหัดนะครับแต่ว่ามันเหมาะสมกับการทำเงาเรียลลิสติกนะครับเพราะว่ารอยเข็มเนี่ยจะน้อยนะครับรอยเข็มรอยจ้ำรอยด่างเนี่ยจะน้อยนะครับกว่าเทคนิคอื่นๆเลยครับเพราะว่ามันเป็นลักษณะการวิบนะครับแต่ว่าเราแค่ใช้เข็มเป็นเข็มแม็กเนาะหรือว่าเข็ม RS นะครับในการทำเนาะ
แต่คล้ายๆการริปเลยนะครับสมมติว่านี่เป็นเข็ม M1 นะครับเนี่ยลักษณะนะครับเราจะปาดอย่างนี้นะครับแล้วเราก็สานนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับตอนที่ผมทำงานจริงเนี่ยผมจะให้ดูเลยว่าผมใช้แบบนี้จริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นเข็ม RS นะครับก็คล้ายๆกันครับเทคนิคนี้ไม่ว่าจะเป็นเข็มแบนเข็มกลมนะครับลักษณะส่วนใหญ่ที่ผมอยากจะให้จำก็คือ เราจะสานนะครับเพื่อให้งานมันเต็มแล้วก็ปิดรอยเข็มนะครับแล้วก็ลักษณะความลึกเนี่ยพยายามจำนะครับให้ลงเป็นลักษณะลูกตุ้มนะครับเนี่ยลูกตุ้มอย่างเงี้ยอันนี้ลักษณะความลึกนะครับมันจะทำให้งานสมูทเนาะเพราะว่ามันจะไม่ทิ้งรอยเข็มตรงปลายนะครับตรงต้นกับตรงปลายนะครับสมมติตรงนี้เป็นต้นเนาะนี่เป็นปลายต้นกับปลายจะไม่เข้มนะครับจะเข้มตรงกลางเนาะมันจะไม่มีรอยเข็มนะครับมันจะไม่เหมือนกับการลักษณะที่เรากดลงไปนะครับกดลงไปอย่างเงี้ยถ้ากดลงไปอย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะเข้มนะครับแล้วตรงนี้จะอ่อนเนาะดอทที่ได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเรากดไปตั้งแต่แรกเข้มๆนะครับซึ่งเราไม่ต้องการแบบนี้นะครับมันจะทิ้งรอยจ้ำไว้นะครับรอยจ้ำเนี่ยเราเวลาเรามาเกี่ยนะครับสมมติเรามาเกี่ยเนี่ยมันเกี่ยยากครับมันเสียเวลานะครับดังนั้นเราควรจะทำให้มันสมูทตั้งแต่แรกเนาะแต่เทคนิคนี้เอาไปใช้กับอย่างอื่นได้นะครับสมมติว่ารูปทรงเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณกดนะครับกดไถขึ้นไปอย่างเงี้ยได้นะครับจริงๆมันก็คล้ายๆกันนะครับมันเล่นกับความลึกเนาะเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วคุณก็มาสานนี้ได้นะครับคุณสามารถทำให้มันเข้มตั้งแต่จุดแรกนะครับที่คุณทำอย่างนี้หรือว่าค่อยๆลงให้มาเข้มตรงกลางแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันเนาะซึ่งมันผสมกันได้นะครับไม่ได้ผิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเทคนิคที่ผมใช้นะครับอันนี้จะเป็นการปัดเนาะเทคนิคต่อไปนะครับเป็นสำหรับการถมดำนะครับอันนี้ผมย้ำเลยนะครับว่าถมดำเนาะกะมาถมดำอย่างเดียวเลยคือเทคนิคนี้สามารถใช้ผสมกับเทคนิคแรกได้นะครับโดยเทคนิคนี้ผมแนะนำว่าให้ไฟเนี่ยไฟกลางเนาะจนถึงไฟต่ำเนี่ยกำลังดีนะครับเพราะเทคนิคนี้เข็มจะอยู่ในผิวหนังเนี่ยตลอดเวลานะครับมันจะไม่ขึ้นลงเหมือนกับเทคนิคแรกนะครับเทคนิคแรกเนี่ยเข็มมันจะอยู่ลึกสุดตรงกลางเนาะสมมติเราลงเนี่ยลึกสุดตรงกลางนะครับหรือว่าการปัดที่ผมบอกว่ากดลึกไปเลยแล้วก็ปัดอย่างเงี้ยลักษณะผิวที่ได้นะครับเนี่ยมันจะลึกอย่างนี้แล้วมันก็ค่อยปล่อยอย่างนี้นะครับมันจะไม่เหมือนเทคนิคนี้เนาะเทคนิคนี้เนี่ยสิ่งที่มันกระทำต่อผิวหนังนะครับคือมันจิ้มลงไปเนี่ยแล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ยวางหมึกลงเงี้ยมันเลยดำครับซึ่งเทคนิคเนี้ยมันคือการถมดำเนาะก็คือการบนเข็มนั่นเองนะครับเนี่ยบนเข็มลักษณะเนี้ยเรากดลงไปนะครับกดเราจะไม่กดให้ปากกระบอกชนนะครับอันนี้เราจะกดลงไปประมาณ1 มิลเองนะครับถ้าสมมติงานถมดำเนาะเพราะเราต้องการให้มันดำนะครับเรากดไปประมาณ1 มิลเนาะแล้วเราก็ล็อกความลึกไว้ครับแล้วเราค่อยๆวนนะครับให้มันสม่ำเสมอเนาะ
ผมแนะนำให้วนเป็นวงรีนะครับ มันจะเต็มไวนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณเป็นเข็ม RS เนี่ยคุณสามารถทำเป็นวงรีเนี่ยแป๊บเดียวก็เต็มนะครับ รอบ2 รอบดำเลยนะครับ สนิทเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นเข็ม M1 เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวปากกานะครับ ให้ลักษณะคล้ายๆ M1 เนาะถ้า M1 เนี่ยถ้าสมมุติว่าหันหน้านะครับหันหน้าอย่างนี้นะครับหันหน้าอย่างนี้เนาะแล้วเราจะถมไปเนี่ยสมมุติว่าตัวนี้เป็นชิ้นงานนะครับเราจะถมอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แต่สังเกตดูว่ามันแคบเกินไปนะครับ เพราะว่าเข็มเวลาเราเอามาดูแนวโน้นครับมันจะเป็น2ชั้นอย่างเงี้ยแล้วเรามาถมอย่างเงี้ยมันทับที่เดิมครับเข็มมันทับที่เดิมเนาะสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยคือเราถมไปข้างหน้านิดนึงนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าสมมติว่าเราต้องถมนะครับให้หน้าเข็มมันเนี่ยปิดช่องว่างของเข็มนะครับซึ่งมันจะเต็มไวนะครับอันนี้การใช้หน้าเข็มเนี่ยต้องไปศึกษานะครับอยู่ที่ประสบการณ์เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราจะไถขึ้นไปเนี่ยก็ไถได้นะครับเนี่ยเราก็วนขึ้นไปนะครับไถขึ้นไปนะครับอันนี้ลักษณะถมดำเนี่ยสามารถถมจากเข้มไปอ่อนได้นะครับถ้าสมมติว่าคุณชำนาญเนี่ยคุณวนช้าๆเนาะแล้วคุณค่อยๆไวขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะอ่อนให้คุณเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดเลยเนี่ยถ้าสมมติคุณทำอย่างนี้นะคุณไปใช้อย่างเงี้ยในการไล่เงานะครับจากเข้มไปอ่อนนะคุณวนอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันอ่อนเนี่ยสิ่งที่เกิดเลยนะครับคือรอยเข็มนะครับชัวร์100%นะครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่มีรอยเข็มเยอะที่สุดนะครับรอยเข็มรอยจ้ำรอยด่างเกิดจากเทคนิคนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่ามันทำงานอยู่ใต้ผิวเนี่ยตลอดเวลานะครับ เข็มมันเนี่ยอยู่กับผิวเนี่ยตลอดเวลาตอนที่เราวนนะครับ ดังนั้นมันเลยเกิดเป็นจ้ำนะครับ ซึ่งจ้ำเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณวนเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับ คุณวนช้าเนี่ยแล้วอยู่คุณไวนะครับไวแบบว่าไวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจ้ำก็จะเกิดเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าเข็มเนี่ยไฟมันตามไม่ทันนะครับ ซึ่งการที่จะใช้ในการไล่เงาเนี่ยมันต้องไฟมันต้องสัมพันธ์กับมือนะครับคุณต้องมีประสบการณ์นะครับ ดังนั้นเทคนิคเนี้ยถ้าจะฝึกนะครับคุณลองทำให้มันดำก่อนนะครับเนี่ยคุณทำให้มันดำก่อนนะครับในทีเดียวหรือว่า2 ทีนะครับเนี่ยถ้ามันไม่ดำคุณก็วกกลับมานะครับให้มันดำก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่มหัดการวนอย่างนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปอ่อนครับถ้าคุณไปสักหนังเทียมเนี่ยรอยเข็มเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดซึ่งการไล่เงาเนาะเราต้องการให้มันสมูทนะครับแล้วอยู่ๆคุณจะมาปัดเนี่ยสมมตินะครับใช้เทคนิคแรกมาปัดให้มันสมูทเนี่ยถามว่ามันทำได้ไหมทำได้นะครับมันแก้ได้นะครับแต่มันเสียเวลานะครับแล้วมันนานครับหรือว่าตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับค่าน้ำหนักไปอีกนะครับเพื่อกลบรอยเข็มนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการวนเข็มนะครับค่อยๆวนช้าๆนะครับสม่ำเสมอนะครับมันก็จะดำนะครับทีเดียวอาจจะดำเลยนะครับแต่ถ้ายังไม่ดำก็อาจจะวกกลับมาทำอีกทีนะครับผมจะพูดต่อไปก็คือการนำเทคนิค2 เทคนิคนี้มาผสมกันนะครับอันนี้ผมจะใช้พื้นที่ข้างล่างนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าสมมุติว่าชิ้นงานเนี่ยเป็นวงกลมเนาะแล้วผมต้องไล่เงานะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็น
เงาเข้มนะสมมติว่าตรงนี้เป็นเงานะครับเงาเข้มเลยสีดำเลยนะครับไล่ไปอ่อนเนี่ยข้างบนเป็นแสงนะครับถ้าผมแนะนำเนาะผมจะปัดก่อนนะครับใช้เทคนิคแรกนะครับปัดก่อนนะครับปัดไปบางๆเนี่ยนี่เมจิกผมไม่ค่อยจะติดแล้วนะเนี่ยปัดไปบางๆก่อนนะครับผมขอเปลี่ยนหัวนิดนึงครับโดยผมยังจะเว้นตรงนี้ไว้นะครับผมจะไม่ปัดทับไปหมดนะครับผมจะเว้นไว้หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะสานไปเลยนะครับเนี่ยสานไปก่อนนะครับแล้วตรงเนี้ยที่มันเป็นดำเลยเนี่ยผมค่อยมาวนนะครับผมค่อยมาวนให้มันดำนะครับถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณจะทำงานได้ง่ายนะครับทำงานได้ไวนะครับแล้วก็รอยต่อเนี่ยคุณจะสานก็ได้นะครับหรือคุณจะถมดำขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับใช้ได้หลายลักษณะนะครับการถมดำเนี่ยทำอย่างนี้ก็ได้นะครับวนแล้วก็ไวขึ้นนะครับถ้าคุณปูเงาด้วยเทคนิคแรกไปก่อนนะครับสมมติคุณปูเงาไปก่อนเนี่ยคุณปูไปก่อนนะครับแล้วคุณมาถมดำเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้ครับต่อให้คุณไม่ชำนาญนะครับรอยเข็มมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ารอยเข็มมันขัดกันครับมันสานกันอยู่เนาะเพราะทิศทางเนี่ยมันเป็นวงรีนะครับวงรีอย่างนี้เนาะแล้วมันอันเนี้ยมันขึ้นลงนะครับมันก็ปิดรอยเข็มให้กันเองนะครับซึ่งมันอาจจะเห็นนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับก็เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยจะมี2เทคนิคใหญ่ๆประมาณนี้นะครับซึ่งเทคนิคอื่นๆเนี่ยมันจะแตกแขนงไปจากเทคนิคพวกนี้นะครับนี่ผมจะย้ำอีกทีนะครับเทคนิคแรกเนี่ยการปัดนะครับปัดลักษณะลูกตุ่มเนาะอย่างนี้ครับลึกสุดตรงกลางนะครับแล้วก็ปัดอย่างนี้แล้วเราก็สานเส้นนะครับถ้าเราต้องการให้งานมันเต็มไวเนาะเราไม่ควรที่จะปัดขึ้นลงในทิศทางเดียวนะครับเนี่ยเราไม่ควรจะขึ้นลงอย่างนี้นะครับอย่างเดียวนะครับเราควรจะสานนะครับเทคนิคนี้ถ้าสานมันก็เต็มไวขึ้นนะครับอย่างเหมือนเราดินสอทำนะครับแล้วก็เทคนิคนี้ไฟแรงได้นะครับไฟแรงยิ่งดีเลยนะครับมันก็จะเต็มไวนะครับเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยมือเราลากไวอยู่แล้วนะครับถ้าไฟเรากลางถึงแรงเนี่ยกำลังดีเลยนะครับแต่ถามว่าใช้ไฟต่ำได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่าคุณต้องทำมือช้าลงนะครับอันนี้สามารถใช้ได้ในกรณีที่คุณต้องการย้ำนะครับตรงไหนที่มันเป็นสีดำเนี่ยต้องการย้ำสมมุติว่าเวลาย้ำยังไงเนาะสมมติว่ามันเป็นเส้นผมนะครับก็ย้ำอย่างนี้นะครับคุณย้ำอย่างนี้ครับเดินช้าๆนะครับมันก็จะดำนะครับตรงนี้นะครับจะดำถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ก็ลดไฟหน่อยนะครับเพราะว่าเทคนิคนี้ถ้าไฟสูงเนี่ยคุณสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับแต่ถ้าไฟต่ำเนี่ยคุณก็ต้องลดมือคุณให้ช้าลงหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดเป็นรอยได้เหมือนกันนะครับอันนี้จำไว้เนาะส่วนเทคนิคนี้นะครับใช้สำหรับถมดำก่อนนะครับพอคุณถมดำได้แล้วเนี่ยคุณจะวนดำไปอ่อนเนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าคุณต้องจำไว้นะครับมันก็จะเกิดรอยเข็มอยู่นะครับอยู่ที่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นแค่นั้นเองเนาะแต่ว่าเกิดแน่นอนครับเพราะว่าเข็มมันอยู่ใต้ผิวหนังตลอดนะครับก็เทคนิคที่ผมจะมาพูดก็จะมี2เทคนิคใหญ่ๆประมาณนี้นะครับซึ่งยังไงผมก็ฝากกดถูกใจนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็จะกลับมาทำให้นะครับถ้าผมมีเวลาเนาะแล้วถ้าสงสัยตรงไหนนะครับสามารถสอบถามไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับใน YouTube เนาะแล้วผมจะไปตอบนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะแล้วผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณครับผม